นะคะน้องเดินถนนนี้นะถนนบ้านนะคะครับGood boy. No, it's good. Keep going. No, go down. Go on the road there. Jinjo อยู่ข้างหน้า Come here. จิงโจ้ทุกเห็นไหมจิงโจ้มีทุกที่เลยนะเยอะมากเลยจิงโจ้ตัวนึงยืนตรงนั้นรออยู่ข้างในเต็มเลยจิงโจ้อยู่ข้างในเต็มเลยเข้ามาเดียวน้องเขาจะตื่นจิงโจ้ตื่นเลย